สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะฉันชื่อแบ็คซี่นะฉันก็ตัวเดิมเหมือนวันก่อนนะเจ้านายฉันอะไปไหนก็ไม่รู้นะนี่แล้วฉันน่ะรักเจ้านายฉันมากเลยแล้วฉันน่ะวันนี้ฉันก็จะบอกว่าวันนี้จะรักทุกคนนะรักมากด้วยรักทุกคนมากเลยนี่ดูมือฉันน่ารักไหมฉันน่ารักมากเลยเห็นไหมดูใกล้ๆฉันจะนอนแล้ววันนี้โคตรนายนะทุกคนวันนี้ขอนอนแล้วไม่ฝันร้ายไม่ใช่ฝันดีนะฉันขอโทษนะแกดมอะไรเนี่ยตบเลยแกจะตบใคร